มาติดตามทานข้าวชาวใต้ข้าวแรกในวันนี้ค่ะสดๆร้อนๆเลยแรกแต่หัวเช้านะคะที่เรือนจำกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการจู่โจมตรวจคนกรณีพิเศษภายในเรือนจำรวมกับหน่วยงานภายนอกและค่ะในการกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็สิ่งเสพติดภายในเรือนจำค่ะเช้าวันนี้ค่ะนายประเวศไทยประยูนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้ไปเป็นประธานในการจู่โจมตรวจคนกรณีพิเศษภายในเรือนจำกลางรวมกับหน่วยงานภายนอกและค่ะได้แก่หน่วยงานสำนักงานป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดภาค8หรือว่าปปสภาค8ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกัน3หน่วยงานนี้นี่แหละค่ะในการเข้าไปตรวจคนแล้วก็จู่โจมและภายในเรือนจำนะคะโดยเขาก็ได้มีการตรวจคนภายในบริเวณเรือนนอนเมื่อที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะแล้วก็ล็อกเกอร์ของผู้ต้องขังตามนโยบายของการกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายภายในเรือนจำเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ขจัดปัญหายาเสพติดแล้วก็รวมไปถึงในการค้นหาเครื่องมือสื่อสารแล้วก็สิ่งของที่ว่าต้องห้ามภายในเรือนจำให้หมดไปแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ได้มีผู้ต้องขังที่ว่าเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญนี้แหละเข้ามาคุมขังภายในเรือนจำจำนวนหลายรายเลยทีเดียวซึ่งทางเจ้าหน้าที่จากปปสภาค8เนี่ยก็ได้ทำการซุ่มตรวจนักโทษชายแล้วก็นักโทษหญิงที่ว่าต้องสงสัยนี่แหละค่ะเพื่อที่จะหาสารเสพติดในปัสสาวะของผู้ต้องขังนะคะก็เป็นปฏิบัติการที่แบบจู่โจมโดยที่ว่าไม่ทันตั้งตัวกันเลยนะคะ